แต่ว่ามันก็จะมีโปเกมอนบางตัวที่สามารถรับพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านี้นะครับผมคือเหมือนกับรู้ว่ามีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเงี้ยโปเกมอนตัวนั้นก็จะงงครับว่าโปเกมอนตัวไหนมันปล่อยมาวะก็อาจจะทำให้โปเกมอนบางตัวเกิดอาการงงๆได้นิดนึงครับผมแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับผมแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับผมอารมณ์ประมาณว่าเราอยู่ที่ชายหาดอย่างนี้แล้วอยู่ๆเหมือนเราได้ยินเสียงเสือร้องอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเสียงแปลกๆที่มันไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้นะพวกโปเกมอนป่าบางตัวมันก็จะมีอาการงงๆแบบนี้แค่นั้นเลยครับซึ่งตัวจิบะคอยนะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่มีกันเองเยอะๆปุ๊บเนี่ยว่ากันว่าบางทีมันก็จะมีการบินกันเป็นฝูงด้วยครับผมและทีนี้เนี่ยพอมันบินกันเป็นฝูงปุ๊บมันก็ส่งสัญญาณไปเรื่อยนะครับผมเหมือนกับว่ามีการโชว์อิทธิพลของตัวเองหน่อยซิว่าตัวเองสามารถปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้เป็นวงกว้างนะครับ